ซาลาสุจิบุริสบายดีสำหรับน้องๆคนใดที่หูซึ้งเหงาอยู่บ้านมื้อนี้ศาลาสุจิปุริจะพามงคุณไปหลินนำเด้อสิ่งที่เฮาต้องการแม่นเจีย AC 1ใบซอ1ก้านเล็กบรรทัด30ซมซอสีเทามีตัดและกาวหลอดขั้นตอนที่1ให้น้องๆแปะเล็กบรรทัดฝากซมแปะใส่ทางด้านซ้ายแล้วก็ไม้4จุดเด้อแต่ละจุดให้ห่างกัน7ซมให้น้องๆเฮ็ดแบบเดียวกันนี่ครับอยู่ทางด้านขวาจากนั้นก็ลงมาแถกทั้งเมืองลุมให้ไม้2จุดแต่ละจุดให้ห่างกัน7ซมคือกันอยู่ทางด้านเทิงก็เฮ็ดแบบเดียวกันเด้อจากนั้นขีดต่อเส้นแบบที่เฮาเฮ็ดนี่แล้วก็แทก2ซมอยู่นี่แล้วก็2ซมอยู่นี่ขีดเส้นต่อ2จุดต่อไปให้แต้มตามเฮาเด้อแต้มใส่กล่อง4กล่องนี่ไปหากล่องนี่น้องๆหมุนเจียตามเฮาได้เลยแล้วก็แต้มตามเลยถ้าไผแต้มบ่ทันก็ให้หยุดวิดีโอไว้ก่อนเด้อเฮ็ดได้คือกันบ่ลองกวดคืนเบิ่งเด้อขั้นตอนต่อไปให้ทาสีเทาคือแบบเฮาทานี่เด้อโอ้เกือบลืมให้แต้มหางใส่น้ำเด้อแต้มใส่บอนนี่หยุดวิดีโอไว้แล้วทาสีให้คือแบบนี้เด้อจากนั้นใส่มีตัดตามเฮาได้เลยตัดบอลสี่เหลี่ยมนี่นำจากนั้นตัด3เส้นนี้ จ
เมื่อตัดแล้วก็พับตามเส้นตามเฮาเลยพับหัวสร้างน้ำต่อไปก็ต้องใส่กาวถ้าตามบอลสีขาวนี้ติดให้เป็นกองแบบคือเฮาเฮ็ดเลยเด้อขั้นตอนสุดท้ายแม่นเอาเจียเศษที่เฮาตัดออกมาเอามาตัดเป็นหูสร้างง่ายๆเฮ็ดตามเฮาได้เลยติดหูสร้างแล้วก็ลองกวดเบิงหางของสร้างนำคืนเด้อน้องๆฮู้บ่ว่าสร้างเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดสร้างบางโตหนักฮอด 6,000 กิโลพุ่นใดเป็นแนวใดน้องๆมื้อนี้ม่วนบ่ถ้าว่ามวนรอถาติดตามวิดีโอต่อไปของเฮาในอาทิตย์หน้านำเด้อบ๊ายบาย Salah, Suci Puli.